แรกที่ไหนคะงานแรกใช่ไหมคะเป็นเซลล์ค่ะค่ะเป็นเซลล์อยู่มาปีหนึ่งค่ะแล้วพอหลังจากนั้นก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เลยไปจดทะเบียนบริษัทเกี่ยวกับการส่งออกธุรกิจการส่งออกเม็ดพลาสติกค่ะส่งออกเม็ดพลาสติกใช่ค่ะแล้วก็คือมีองค์ความรู้ทางด้านนี้มีประสบการณ์หรือว่าไปมองหาช่องทางการตลาดนี้ยังไงว่าอยู่ดีๆเปิดบริษัทส่งออกเม็ดพลาสติกตอนแรกคิดว่าอยากต่อยอดของที่บ้านว่าที่บ้านทำเม็ดพลาสติกอยู่แล้วป้ากับแม่น่าจะสอนเราได้แต่ที่จริงไม่ได้เลยเพราะป้ากับแม่ผลิตคนละเชื้อกับที่เราจะส่งออกค่ะพลาสติกก็จะแยกเป็นหลายเชื้อประมาณ 8-9 เชื้อแต่ป้ากับแม่ทำตัวจมแต่เราทำตัวลอยเราก็เลยต้องไปศึกษาเรียนรู้เองค่ะเปิดมาประมาณ6-7 เดือนแรกไม่มีลูกค้าเลย 6-7 เดือนแรกไม่มีลูกค้าใช่ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นเดือนที่ 7ได้ออเดอร์ค่ะจากเซาท์แอฟริกามาประมาณ80 ตันตอนนั้นน่าจะดีแล้วนะใช่ตอนนั้นไม่มีเงินก็เลยที่บ้านก็ไม่มีเงินก็เลยไปขอจากเฮียเจ้าของบริษัทหนึ่งบอกว่ามีออเดอร์มาให้มีลูกค้าเปิด LC มาให้แต่ไม่มีเงินหนูขอของเฮียมาส่งของก่อนได้ไหมเฮียเขาโอเคค่ะก็ล็อตแรกประมาณ3 ล้านบาทก็พอประมาณ2 อาทิตย์ผ่านไปมีธนาคารโทรมาบอกว่าเงินเข้าแล้วหลังจากพอเงินเข้าแล้วเราก็รีบไปถอนมาคืนเฮียเขาเลยแปลว่าลูกค้ารายแรกก็สร้างความดีใจแล้วก็เปิดบัญชีเราได้3 ล้านใช่ออเดอร์ประมาณ3 ล้านยอด3 ล้านได้กำไรมาประมาณ200,000ค่ะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีออเดอร์มาเรื่อยๆยันประมาณออเดอร์ที่5ที่6ค่ะมีค่าเงินบาทค่าเงินไทยแข็งตอนนั้นมีผลกระทบจากปกติเราแก๊ปค่าแก๊ปกำไรค่ะประมาณ1 บาทถึง50 สตางค์ตอนนี้ไม่เหลือเลยติดลบด้วยก็เลยไปขอเฮียเขาบอกว่าช่วยลดราคาให้หน่อยได้ไหมเฮียเขาบอกว่าได้แต่ตอนนั้นพอเฮียเขาลดให้ก็เหมือนแมททีเรียลอะค่ะเหมือนแบบว่าพลาสติกอะเราสั่งสีแดงไปก็เป็นสีน้ำตาลเขาก็ไปลดต้นทุนของเขาอีกทีนึงก็ทำให้เราส่งออกไปออเดอร์นั้นโดนปรับมาค่ะโดนปรับมาเกือบล้านก็เลยบอกว่าไปเดินจตุจักรเจอรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่บอกว่ามาทำพวกเกี่ยวกับเสื้อผ้าไหมเขาทำส่งออกต่างประเทศเหมือนกันกำไรดีเดือนนึงประมาณ 5-7 แสนบาท5-7 แสนบาทใช่แต่ของเขาขายส่งแต่ของกิฟจับตลาดผิดกิฟทำตลาดขายปลีกค่ะปีหนึ่งติดลบเกือบ4 ล้านรวมทั้งค่าดอกเบี้ยด้วยหลังจากนั้นก็ไปขอเงินยืมเงินญาติอะค่ะมาว่าทำธุรกิจต่อตอนนี้เราทำเองเลยฐานลูกค้าเรามีอยู่ในมือแล้วเราก็โทรไปบอกว่าเราจะปรับเปลี่ยนเราจะทำทุกอย่างให้มันดีเหมือนเดิมอันนี้คือทำอะไรทำส่งออกเหมือนเดิมค่ะทำส่งออกเหมือนเดิมเกี่ยวกับพลาสติกเหมือนเดิมใช่ค่ะแต่ว่ากลับมาด้วยความมั่นใจมากขึ้นคิดว่าแผนนี้ไปได้แน่ๆใช่เราจะลงมือผลิตเองแล้วจะทำทุกอย่างเองเราจะไม่ไปซื้อเขามาแล้วไปมาก็ช่วงแรกๆเราลงทุนเครื่องจักรค่ะซื้อเครื่องล้างซื้อเครื่องหล่อมาเองลงคนงานก็ไม่มีทำกันเองล้างพลาสติกเองหลอมพลาสติกเองแล้วก็ทำทุกอย่างเองหมดเลยค่ะไปมาก็ทำอยู่ได้ประมาณครึ่งปีค่ะตอนนี้จีนมาตีตลาดค่ะกว่าซื้อพลาสติกเศษพลาสติกไปหมดเลยแมททีเรียลที่เราต้องผลิตส่งออกก็ไม่มีผลิตก็เลยจากปกติเราซื้ออยู่25จีนบอกว่า30เลยเดี๋ยวเราให้30คุณมาส่งให้เราหมดเลยโอ้โหพอลงทุนจากตรงนั้นไปตรงนั้นก็เหมือนแบบว่าไม่มีออเดอร์ส่งลูกค้าไม่มีของที่จะส่งก็ต้องเลิกไปอีกแต่คราวนี้เป็นหนี้อีกไหมเป็นค่ะเพราะลงทุนเครื่องจักรก็หลายล้านตอนนั้นก็ติดหนี้ประมาณเกือบรวมกับเสื้อผ้าด้วยก็เกือบ8 ล้านแล้วนะคะเกือบ8 ล้านใช่ก็เริ่มเข้ามาที่สำเพ็งใช่ไหมคะก็มีป้าแนะนำมาค่ะบอกว่าลองเข้ามาดูว่าที่นี่เป็นยังไงตอนแรกรู้สึกยังไงคือสำเพ็งเนี่ยภาพลักษณ์เนี่ยอาจจะเป็นตลาดเก่าแก่อะไรเงี้ยนะคะของขายส่งแล้วก็คนอาจจะเป็นนักธุรกิจอีกกลุ่มหนึ่งกับเราเปิดบริษัทส่งออกมาอะไรมาตอนแรกมาดูค้านกันในหัวไหมค้านค่ะก็แต่แบบว่าคือคุณป้าช่วยคุณป้าบอกว่าลองมาดูสัก6 เดือนว่าเราจะไปรอดไหมว่าเราจะทำได้ไหมก็เลยคุณป้าให้พื้นที่ข้างหน้าร้านประมาณตารางหนึ่ง
ประมาณ1ตารางเมตรอะค่ะค่ะนิดเดียวใช่ค่ะก็ลองเอามาขายดูแล้วเราก็ตอนนี้เราไม่ทำอะไรเหมือนวู่วามของตัวเองละที่แบบว่าอยากทำอะไรเราทำตอนนี้เราเริ่มถามลูกค้าเริ่มถามว่ากระแสอะไรมาลูกค้าทุกคนอยากได้อะไรใช่อยากได้อะไรเดี๋ยวหนูจะหาให้ตอนนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ที่กำลังได้รับความนิยมมากก็คือตัวพวกนี้ค่ะตัวพวกนี้ใช่ค่ะคืออะไรสกุชชี่ข้างในก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำนิ่มๆนุ่มๆนิ่มๆใช่เด็กเขาก็จะแบบว่าบีบกันบีบเล่นเขาก็จะมีกลิ่นหอมก็ก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรอย่าตามใจตัวเองเพราะถ้าก่อนที่ตามใจตัวเองมาล้มตลอดเลยเราต้องศึกษาการตลาดศึกษาสินค้าศึกษาที่ของที่เราจะมาขายอย่าทำอะไรเกินตัวมากกว่าค่ะ